บายดีพี่น้องกินข้าวแรงไปเด้อพี่น้องอันนี้ก็มีปิ้ง สบายดีพี่น้อง ปิ้งใส่หมูพี่น้องแล้วก็มีต้มมังโม่น้อย โอ้โหก็ครับซอกหมาโมกับเป็นเรื่องพี่น้องเลยนี่ข้าวแรงมาจากพี่น้องครับพี่น้องปริ้งใส่หมูหมักโมน้อย เด้อแม่ ปิ้ง เอ้ ใส่ ย หมูพี่น้องเลยแซ่บๆเหมือนกัน สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแรงกันเด้อปิ้งใส่หมูพี่น้องซื้อใส่หมูมาโลหนึ่งถึงเงินบาทก็ประมาณ120 บาทเนาะพี่น้อง นะครับ หมูโมแน่หมูน้ำแก้วหมูโมน้อย มังโม่น้อย ย่างพี่น้องแจ๊ะพี่น้องแจ๊ะเหมือนกัน แซ่บขนาดพี่น้องเลย เอ้ยเด้อ ปังกีบกับชีชิปังกีบพี่น้องโลหนึ่งแซ่บพี่ข้าวเหนียวเถอะ เยอะเลยปะ ข้าวเย็นเหนียวแห้งข้าวเหนียว เป็นไงยำได้ยังบ่ใส่หมูเนี่ยออกไม่บอก เอาอย่างหนาว แม่ยาว อย่าได้หยำอะไรหยาบ หนักไม่ดับใส่หมูอ่อนน้อย เด็กนั่นนี่ ว่าพึ่งถูกใจเลยค่ะแต่มังโม่ทุกใจร้านนี้เนาะแซ่บของโง่พี่น้องเลย ได้เพื่อได้บีมเลย หน่อซึ่ง มึงเขาไม่รู้เขาคำเดียวคือแหละหมึก ที่ลูกหมูหน่อยแบบว่าแอบโยงหมูอ่อน เห็ดคือจะเบาเลยใช้น้ำกินเท่า เนี่ย ข้าวเชโลกหมูละ อ๋อมาทั้งคือ มันกลายการผิดออกใครผิดบอกจกข้างไอ้ดับเอาเดี๋ยว ลุงมาเลยลุงมาเลยบอก มาดิ ไปฟังกันแจ้งว่าผมเห็นนะไม่เห็นใช่เจ้าหน้าคุณเจ้าเชื่อมเห็นบางทีอ่ะ เดี๋ยวจะมาหากินสูงไปนี่ เขาก็ได้ไปก็ขึ้นไปแห้งที่เรามือปอดมันบอกให้แค่ปอด อยากเข่าได้นะเนาะซึ่งมันโอยงานตกนี้ แต่ก็เอาตัวมันสั่นขึ้นนี้ตัวมันสั่นจะมี ยังที่ยังนกเกลือคือกินหัวหมอกหมอก เกินเถอะ เรียกเขาเขาบอกว่า เขาได้ซื้อเลยมันจะเขา ไม่ใช่ มันประตูน่ะแหละเอามาอัดไว้มันเป็นบุญอยู่
มา โอ้แซ่บแน่เราเมาแซ่บแน่เบิดก่อนใส่หมูแซ่บบ่ที เป็นยังไง แล้วที่เดียวนะ มันมาเป็น ไม่เจอมาดิอันหลังกินได้ อื่นอุ่นก็ได้ ขนาด แต่ง่วงเนี่ย น มัน อน ถ้าอีก ต่อไปอ่ะชื่อเก้าเลยเด้อ นิ้วแห้ง ข้าว ข้าวดมเนี่ย ไปใส่สบู่หัวหน่อยพอมึงก็บ่เบิ่งแน่ สบู่หน่อยเอาใหม่นะมันนอนจอมัน แล้ว เขาอยู่แบบงับ เอาสองมาน อนเกือบขวางแต่ มันก็ดื้อไปเลยแล้วมันจะเจอเจ้ากระหามันเลยมันดื้อเด้อมูหน่อยขออีก มึงก็เข้ามาบ่หามางั้นไปแล้วนะออกไปนะเอาหามาก่อนเพื่อที่ เรามือใหม่แล้วลูก แล้วลงนอกคน ไปเอาไป อยู่กับคน มันอ่อนตัวอ่อน เอาออกมาทั้งหลาย ไอ้ตัวมันอ่อน อย่า มันแกก็แก กินเลยพี่น้องบายดีอิ่มนะ ไอ้หนุ่มเลยแล้วที่ ถ้าเอาตรงเมืองก็ใหม่ละ โมเสสนะ มาจะเอา เดี๋ยวไปดูมันผมเอาเคยไปตัดถึงเอาเคยไปตัดถึง เท่าไหร่ เขาปั้น อิ่มแล้วเท่าไหร่ anh cái này anh bị nhau đấy nó ngạt phần của tôi ยังตัวเป็นยังยังตัวเป็นทวด กินออกนี่แล้ว ก็ทำแม่เพิ่นยังบ่อิ่ม
กับแซ่บแห้งพี่น้องเลยต้มหมักโมน้อยกับปิ้งใส่หมูจำแจว ต้องเจอผ้าพี่น้อย ม้าน้อยเขามาบัดเนาะม้าน้อย วัดไปใช้แต่บ่มาออก นี่แหละไปอีกแล้วบอก เอาดูสิ หมอนี่ก็สมมาปลาควรเลยพี่น้องบาโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบาโมเด้อพี่น้อง สบายดีน้อง พอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี น้องเอ้ย